สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นถังพลาสติกเนื้อหนานะครับผมคือมันแตกละเอียดแต่ชิ้นส่วนอย่างครบนะครับผมจะมาสาธิตวิธีการปะให้กลับมาใช้ได้อีกนะครับผมซึ่งสภาพมันก็เยอะนะครับมันเป็นพลาสติกถังใบใหญ่ครับผมเนื้อหนาภาพสภาพก็แตกเยินแต่ชิ้นส่วนมันครบนะครับผมจะแปะโดยใช้กาวร้อนแล้วก็ขี้เลื่อยนะครับผมแล้วลองมาดูกันว่ากลับมาใช้ได้อีกไหมครับซื้อก็ใบละ300แล้วครับใบหนาลองดูนะครับผมลองดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าครับติดตามชมกันนะครับ